คุณผู้ชมครับเดินทางกันมาถึงวันที่2ของการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าครั้งที่30แล้วครับต้องบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทัพทีมชาติไทยของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่การแข่งขันเรือใบประเภทใหญ่ในรุ่น IRC Zero กันเลยครับการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าครั้งที่30ประจำปี 2559 ระหว่างวันที่ 3-10 ธันวาคมนี้ที่หาดกะตะจังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันที่ 2 ของการแข่งขันครับไฮไลท์ยังคงอยู่ที่เรือใบใหญ่ประเภทคิวโบ๊ทและมัตติฮาวซึ่งปีนี้ครับมีเข้าร่วมชิงชัยถึง 12 รุ่นด้วยกันที่ชมอยู่ในภาพครับเป็นการแข่งขันในรุ่น IRC Zero ปรากฏว่าเรือ THA 72 ของกัปตันเควินวิทคราฟประธานกรรมการจัดการแข่งขันภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าจากไทยโชว์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับหลังแข่งครบ4รอบขึ้นนำมาเป็นอันดับ1ขณะที่อันดับ2เป็นของเรือทีมฮอลลีวูดของมิสเตอร์เรย์โรเบิร์ตจากออสเตรเลียต่อกันที่รุ่นพรีเมียร์ครับปรากฏว่าอดีตแชมป์3สมัยซ้อนและเป็นตัวเต็งในครั้งนี้อย่างเรือพายแปซิฟิกของกัปตันอิทธินัยยิ่งสิริจากไทยครับยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังแข่งครบ3รอบมีคะแนนรั้งกลุ่มผู้นำเป็นอันดับ2ตามหลังเรือซาทูธของมิสเตอร์ปีเตอร์เคลเมอร์จากฮ่องกงที่นำมาเป็นอันดับ1ครับด้านรุ่นประทูวันดีไซน์พันจ่าเอกวิวัฒน์ภูลพัฒน์แชมป์3สมัยยังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับหลังแข่งไป3รอบพาเรือราชนาวี1จากไทยรั้งเป็นจ่าฝูงส่วนอันดับ2ได้แก่เรือเดอะวูฟของพีคแอสตอมจากฟินแลนด์ต่างกันเพราะทุกปีเนี่ยก่อนแรกๆเมื่อผมเล่นปี 2008 ตอนแรกๆคือลมมันแรงพอช่วงหลังเนี่ยลมมันเบาลงนะครับเบาลงปุ๊บพวกฝรั่งแต่ละคนเรือเขาได้เตรียมตัวมาดีเขาเตรียมตัวเพื่อชนะเพื่อต้องการครองแชมป์แล้วมาในปีนี้ลมพายุมันเข้าลมแรงเราก็ถนัดลมแรงอยู่แล้วเราชอบเพราะลมแรงเราชอบอยู่แล้วเพราะทีมเวิร์กเราดีกว่าเลยว่าการแข่งขันเรือใบนะครับหรือว่าการเล่นเรือใบแม้แต่ละประเภทไม่ว่าเรือดิงกี้เรือเล็กไม่ว่าเรือย้อนเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์มาเล่นการแข่งขันร่วมการแข่งขันได้หมดนะครับแต่การที่เราจะได้แชมป์เปี้ยนเนี่ยมันยากมันต้องเตรียมตัวเพราะเราต้องสู้กับดินฟ้าอากาศนะครับแล้วก็ลมไม่ว่าลมแรงลมเบาอย่างพวกเนี้ยลมอาจจะเบาก็ได้ขณะที่รุ่นมัตติฮาวเรซซิ่งครับแข่งไป4รอบเรือลาปิโดของมิสเตอร์ริชาร์ดเอเยอร์จากนิวซีแลนด์ขึ้นนำมาเป็นอันดับ1ส่วนเรือซีดาสวอนของกัปตันระดับกาญจนวณิชหนึ่งในกรรมการจัดการแข่งขันภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าจากไทยอยู่อันดับที่8มากันที่ประเภทของเรือใบเล็ก International Dinghy Class นักกีฬาจากไทยเรายังอยู่กลุ่มผู้นำเกือบทุกรุ่นครับเริ่มจากเลเซอร์สแตนดาร์ดเจ้าท็อปกิรติบัวลงนักกีฬาทีมชาติชุดโอลิมปิก 2016 ยังฟอร์มแรงต่อเนื่องครับทำคะแนนนำมาเป็นอันดับ1ส่วนนักกีฬาไทยอีก1คนที่ไปริโอเกมครับน้องแบมกมลวันจันยิ้มในรุ่นเลเซอร์เรเดียนยังคงลังอยู่กลุ่มผู้นำเช่นเดียวกันปิดท้ายกันที่รุ่นออฟติมิสของเยาวชนครับปรากฏว่าขณะนี้ครับสรัญวงศ์ภูลพัฒน์ขึ้นนำมาเป็นอันดับ1สำหรับสนามนี้ก็ต่างจากโอลิมปิกตรงที่คลื่นไม่ค่อยใหญ่แต่ที่นี่ก็ลมแรงพอสมควรครับแต่ทะเลเรียบครับแล้วก็มีหุบเขาค่อนข้างเยอะใกล้เคียงกับสนามโอลิมปิกครับความยากง่ายที่นี่มันเป็นลมออกจากฝั่งนะครับมันก็จะมีลมเปลี่ยนเยอะค่อนข้างเยอะมันก็ถ้าเราพลาดลูกลมสักลูกไปก็อาจจะแพ้ได้ครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นวันที่3ของการแข่งขันไฮไลท์ยังคงอยู่ที่เรือใบใหญ่ในประเภทมัตติฮาวและคิวโบ๊ทซึ่งจะเริ่มออกสตาร์ทในเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปคุณผู้ชมครับและนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดในวันที่2ของการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าครั้งที่30ครับทางทีมงานสยามสปอร์ตนิวจะเกาะติดสถานการณ์และรายงานผลให้คุณผู้ชมทราบจนจบการแข่งขันเลยครับปิยวัฒน์เห็นประเสริฐถ่ายภาพเศรษฐวัฒน์ไหลเพิ่มพูนรายงานจากจังหวัดภูเก็ตครับ